และนี่คือ PC ที่เล็กกว่ากล่องข้าวที่ผมกินนี่คือ AI PC และมีความสามารถพิเศษคือสามารถรัน AI ได้ในตัวโดยไม่ต้องพึ่งคลาวด์เลยอยากรู้ไหมว่าทำได้จริงหรือเปล่าผมจะเทส2อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือผมจะไม่ต่อเน็ตแล้วก็รัน local AI ด้วย Llama และผมจะเทสแบบเปิดเครื่องไว้ไม่ต่อจอแล้วผมก็จะรีโมทสั่งงานให้ AI ทำงานในวันที่ผมไม่อยู่บ้านไหวไหมไปรับชมกันครับGear Gadget Techเดี๋ยวจะปูพื้นคำว่า NUC ให้ก่อน จริงๆ หลายคนจะเรียกว่านักย่อมาจาก Next Unit of Computing จริงๆ นะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ของทาง Intel เขา คือสร้างโปรเจกต์คอมพิวเตอร์ PC ที่เล็กที่สุด และปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ Intel ได้ยกลายการผลิตรวมถึงแบรนด์ต่างๆ ของ NUC หรือนักเนี่ยให้กับทาง ASUS เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือรุ่นล่าสุด NUC 16 Pro แล้วก็ใช้ชิป Intel รุ่นล่าสุดโค้ดเนมว่า Panther Lake เรามาดูสเปคและกราฟิกกันดีกว่าเครื่องที่ผมได้มานะครับคือ Core Ultra X7 358H ตัวเนี้ยเป็น16 Core Boost 4.8 GHz RAM 32 g b นะครับเป็น LPDDR5X ก็คือว่าเป็นตัวรุ่นประหยัดพลังงานนะครับความเร็วอยู่ที่ 8,533 ต่อมา SSD นะครับตัวนี้1 TB สามารถเพิ่มสล็อตได้มีสล็อตว่างอีกช่องหนึ่งมาส่วนของ Wi-Fi ตัวนี้อัปเดตเป็น Wi-Fi 7 แล้ว LAN 2.5G นะครับ2 พอร์ต Thunderbolt เนี่ย2 พอร์ตพระเอกของเครื่องนะครับตัวนี้มีอยู่3ตัวด้วยกันเดี๋ยวจะมาเทสให้ดูในคลิปมี CPU GPU แล้วก็ NPU ในส่วนของ GPU นะครับตัวนี้เป็น Intel Arc B390 มี 12 คอร์กราฟิก Xe3 ส่วน NPU ตัวนี้นะครับกำลังเขาอยู่ที่50 TOPS ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ NPU กันก่อน NPU คือ Neural Processing Unit เขาเรียกว่าเป็นหน่วยประมวลผล AI โดยเฉพาะจุดเด่นของ NPU ก็คือมันประหยัดไฟนะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลว่าพลังงานมันจะกินส่วน TOPS คืออะไร TOPS ย่อมาจาก Tera Operation per Second หมายความว่าสามารถส่งคำสั่งล้านคำสั่งต่อวินาทีเขาจะใช้ในเฉพาะเวลาที่เราอยากจะวัดหน่วยความแรงของ AI เท่านั้นแล้วก็ศัพท์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ XMX ก็คือ Matrix Engine ใน GPU นั่นเองเรียกว่าเป็นตัวคูณ Matrix ที่เราจำไว้เลยว่าเป็นหัวใจในการรัน AI ถ้าเทียบกับค่าย NVIDIA ก็คือ Tensor Core นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทส Local AI ให้ดูว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Local AI มาก่อนแล้วกันเนาะปกติทุกวันเนี่ยเราเริ่มรู้จัก AI ก็คือ Chatbot ก็คือพวก ChatGPT Gemini อะไรที่เราแชทนี่แหละพวกนี้เขาเรียก Cloud AI ก็คือเราเนี่ยยิงคำสั่งไปปุ๊บเขาก็จะส่งขึ้นไปประมวลผลบน Cloud แล้วก็ส่งคำตอบกลับมาส่วน Local AI เนี่ยก็คือ AI ที่ไม่ต้องใช้เน็ตเลยเขาจะทำงานอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วข้อดีอีกอย่างของ Local AI ก็คือว่ามันไม่ได้วิ่งออกไปจากเครื่องดังนั้นเนี่ยข้อมูลเราไม่หลุดงานเราเนี่ยไม่เสียอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับองค์กรที่ต้องการความ security สูงและข้อดีอีกอย่างก็คือเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนหลายๆคลิปที่เราเคยทำไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องละ 2-3 ล้านหรือว่าเครื่องละหลักแสนมารันพวกนี้แหละคือเขาออกแบบมาให้เราประหยัดค่า AI ในองค์กรแต่สิ่งที่ต้องแลกก็คือว่าเราต้องมั่นใจว่าเครื่องเราเนี่ยแรงพอหรือเปล่าถ้าแรงไม่พอนะผมจะบอกว่ามันจะช้าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยในการที่จะทำ Local AI วันนี้ผมโหลดโปรแกรมฟรีมาแล้วมันเขียนว่า Ollama แต่ว่าหลายๆคนก็เรียก Llama แอป Llama ซึ่งตัวนี้เป็น Open Source ก็คือโปรแกรมฟรีนั่นแหละให้ทุกคนสามารถมาดาวน์โหลดไปใช้งานได้แล้วหน้าที่ของ Llama คืออะไร Llama เนี่ยก็คือทำให้เราสามารถรัน Local AI บนเครื่องได้คิดง่ายๆเหมือนแบบพวกเราลงแอปแหละเนาะก็เอามาลงแอปไว้ในเครื่องเล็กๆแบบเนี้ยแล้วก็ให้เขามารัน AI ดังนั้นเราก็ได้องค์ประกอบที่ครบถ้วนละเรามีคอมพิวเตอร์สำหรับรัน Local AI ไม่ต้องไปพึ่งเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ของใครเลยเรามีเซิร์ฟเวอร์ AI ของตัวเอง1เครื่องอันเนี้ยผมลง Llama แล้วผมก็ดาวน์โหลดโมเดล AI มาชื่อ Qwen 3.4b ตัวเนี้ยมันจะอัปเดตล่าสุดถึงปี 2024 แต่ข้อดีคือเราสามารถโหลดมาใช้ฟรีได้ซึ่งจะบอกว่าเวอร์ชันเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่น่าจะยอดนิยมแล้วนะครับรันได้ประมาณ8 ล้านพารามิเตอร์และโมเดลตัวนี้กินแรมประมาณ32 กิกซึ่งเครื่องนี้น่าจะพอดีถามว่าทำไมถึงรัน
นได้พอดีเพราะว่าไฟล์โอลามะเนี่ยทุกคนมันถูกบีบอัดมาแล้วก็เทคนิคเนี่ยเรียกว่า quantization ทำให้เนี่ยการบีบอัดนะมันจะลดการใช้สมองของ AI เนี่ยลงจาก16 บิตเหลือแค่4 บิตตัวไฟล์เองนะครับก็จะเหลือแค่5 กิกะไบต์แต่ว่ามันจะเสียมาด้วยความฉลาดที่มันจะหายไปนิดนึงอารมณ์เหมือนเราได้รอไฟล์มาแล้วเรามาบีบอัดเป็น JPG เรียกว่าเล็กลงแต่ว่าเราก็ยังแยกไม่ออกว่ามันเล็กลงขนาดไหนใช้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า AI ในเครื่องทำงานยังไงเราเปิด Task Manager คู่กับ Llama ไว้เลยนะ AI เนี่ยเขาก็จะดึงข้อมูลจาก SSD เนี่ยขึ้นมากางไว้ในแรมเลยเพื่อที่จะพร้อมทำงานซึ่งตัว PCIe 5.0 ของทาง ASUS เนี่ยมันก็จะไวขึ้นเรียกว่าโหลดกันไม่กี่วิแล้วกันผมจะลองพิมพ์นะทักทายกับ Llama ของเราก่อนสวัสดีครับผมแนะนำตัวก่อนนี่เริ่มทำงานแล้วนะคือ AI เนี่ยเขาก็จะเริ่มอ่านคำสั่งทีละตัวแล้วก็วนไปเขาเรียกว่ามันจะเป็นการเรียนรู้แบบทีละรอบทีละโทเค็นวนไปเรื่อยๆซึ่งมันจะวนแบบนี้เป็นพันรอบต่อ1คำตอบเรียกว่าตัวคูณเมทริกที่เราอธิบายไปตอนต้นเนี่ยมันคือใช้ฟังก์ชันอยู่ตอนช่วงนี้แหละทุกคนทุกคนเห็นไหมกำลังรันอยู่ได้คำตอบแล้วตัวนี้เราลองรันนะครับใช้เวลาคิดอยู่ที่ 35.9 วินาทีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไมต้อง 35.9 วินาทีก็คือสเปคของเครื่องนะครับการดึงข้อมูลรันคำตอบไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยพอขวดของ local AI จริงๆนะมันอยู่ที่แรมเป็นเหตุผลว่าทำไมแรมขึ้นจังเลยสิ่งสำคัญนะที่ ASUS ก็ใส่มาให้ก็คือ low power DDR5 เพื่อที่จะให้มันเนี่ยมีการประมวลผลส่งข้อมูลที่เร็วจะบอกว่าถ้าใช้แรมแบบยุคเก่าๆที่มันเสียบสล็อตเนี่ยมันจะส่งความเร็วไม่ทันดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ ASUS เนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้ส่งความเร็วในการประมวลผล AI ได้เร็วขึ้นและที่สำคัญก็คือเครื่องนี้นะครับเขาไม่มีการ์ดจอแยกเป็นการ์ดจอบิวอินแล้วก็ใช้เป็นก้อนเดียวกับ CPU ไปเลยข้อดีก็คือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ต้องก๊อปไปก๊อปมาส่งข้อมูลกันคือมันอ่านเป็นก้อนเดียวกันแต่มันก็ยังมีข้อเสียก็คือแบนด์วิดต์เนี่ยมันก็จะต่ำกว่าพวก VRAM โดยเฉพาะจะบอกว่า VRAM บนการ์ดจอเนี่ยมันจะเร็วกว่าหลายเท่าและตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่ามันพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาเทสกันต่อนะเดี๋ยวผมจะลองยิงคำสั่งไปแล้วก็จะมาดูกันว่า CPU ทำงานเท่าไหร่ Memory ทำงานเท่าไหร่ตัวอื่นทำงานเท่าไหร่นะผมเขียนไปว่าผมอยากให้บันทึกกันก่อนว่าเราจะเรียกชื่อกันเหมือนเพื่อนโดยคุณชื่อหล่อล้ำเขาจะเริ่มแล้วเราจะเห็น GPU วิ่งไป 54% Intel Arc ทำงานอยู่ที่ 43% เนี่ย AI เริ่มรันโทเค็นแล้ว1พยางค์คือ1โทเค็นนะครับก็จะเริ่มรันคำสั่งไปนี่ AI เราก็จะเริ่ม thinking ถ้าทุกคนเห็นอยู่เนาะแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือ CPU ก็เริ่มทำงานซึ่งเครื่องเนี่ยเราจะได้ยินเสียงพัดลมทำงานตัว CPU กับ GPU เนี่ยก็วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 60% ถือว่ารันได้นะทุกคน local AI โอเคผมยิงคำสั่งที่2นะทุกคนถ้าอยากให้ช่วยงานคิดคอนเทนต์รีวิวสินค้า IT ต้องทำไงบ้างทุกคนจะเห็นเลย CPU วิ่งแล้วเริ่มทำงานนะครับคำสั่งสปีดอยู่ที่ประมาณ4 GHz เรทอยู่ที่ 3,498 ถือว่าเอาอยู่นะทุกคนไม่ได้แรงมากไม่ได้หนักมากนะสบายๆเขากำลังคิดอยู่ซึ่งจะบอกว่านี่คือการรันแบบ local AI นะเราไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลยคือเขารันด้วยความรู้ของตัวเขาโมเดล AI ที่เราโหลดเข้ามาอยู่ในเครื่องเท่านั้นซึ่งจากการที่จับเครื่องตอนนี้นะทุกคนพัดลมไม่ได้ทำงานหนักอยู่ที่มาตรฐานปกตินะครับถ้าทุกคนเห็นนะแรมเนี่ยใช้ไปแค่ 24% เองก็ถือว่าเหลือๆไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมาดูคำตอบกันนี่คือองค์ความรู้ที่ AI ตัวนี้เขามีถือว่าทำงานได้แล้วกันทุกคนทั้งหมดใช้เวลาคิดไป64วิตอน1โทเค็นก็คือ1คำ1พยางค์เนี่ยนะเรามานับดูมีกี่โทเค็น1 2 17โทเค็นใช้ไป67วิก็เรียกว่าสบายๆอาจจะไม่เร็วเท่า Cloud AI นะทุกคนเพราะว่าคอมมันคนละสเปคอันนั้นมันซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะอันนี้เรามารันใช้ส่วนตัวก็ถือว่ารันได้แต่ถ้านานกว่านี้ผมถือว่าน่าจะหงุดหงิดแล้วแต่เนี้ยผมมองว่าปกตินะทุกคนบางทีเราใช้ ChatGPT อาจจะตอบเร็วกว่านี้เยอะนะครับแต่เราต้องไปเสียค่า Subscription ค่าอินเทอร์เน็ตอันนี้เราใช้แบบไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเทสที่2กันเดี๋ยวผมจะรีโมทโดยการสั่งงานผ่านเครื่องของผมแล้วกันเทสแบบว่าถ้าสมมติว่าผมอยากจะรันเครื่องนี้ผ่าน Code Cowork โดยดูว่า
เราจะรันยังไงมันจะทำงานได้ไหมถ้าใครเคยใช้ Code Cowork นะปัญหาคือถ้าเราเอา PC ส่วนตัวเนี่ยมารันเนี่ยมันจะกลายเป็นแย่งกันใช้เครื่องคอมด้วยซึ่งทำให้เราทำงานไม่สะดวกแทนที่เราจะเอาคอมสเปคแรงๆราคาแพงๆของเราเนี่ยมาให้เขาใช้เราก็ไปซื้อเครื่องหนึ่งที่ราคาโอเคไม่แพงมากแล้วรันได้นะแล้วเราก็รีโมทได้โดยที่เราจะรีโมทจากมือถือก็ได้เราจะไปที่ไหนในโลกก็ได้เราไม่ต้องเสียบจอไว้เดี๋ยวผมจะถอดสาย HDMI ออกนะทุกคนตอนนี้เครื่องนี้ไม่ได้ต่อจออยู่นะนึกภาพตามก็คือว่าสมมติว่าเราแบบเสียบปลั๊กทิ้งไว้ที่บ้านอ่ะไม่ต้องสนใจมันแล้วก็เราจะให้ Code Cowork หรือ AI on Cloud ของเราเนี่ยทำงานอยู่ในนี้โดยไม่ยุ่งกับคอมเราเลยเดี๋ยวเราจะทดลองนะครับเราจะรีโมทเข้าไปใน ASUS NUC 16 Pro อ่ะผมเข้าไปแล้วอันนี้คือเราจะเห็นหน้าจอเขาแล้วนะครับแล้วเราก็จะรันเพราะซึ่งผมใช้ Cowork ของผมเนี่ยแฮกเข้าแล้วอันนี้คือผมสามารถสั่งงานเขาได้ผมจะรัน schedule ก็ได้การทำงานของ Code Cowork เนี่ยมันเป็นเหมือนผู้ช่วยเราโดยที่เราเนี่ยได้ผู้ช่วยมา1คนฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายในการจ้างคนเลยสิ่งที่ผมใช้ Code ในชีวิตประจำวันก็คือว่าผมให้ตรวจอีเมลทำรีพอร์ตการขายตรวจดูสคริปต์คอนเทนต์เช็คสเปคสินค้าทำหลายอย่างมากเลยซึ่งถ้าผมให้ AI ทำในเครื่อง MacBook ของผมเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยทำงานไม่ได้เพราะว่ามันจะมีบางอันที่เรายังไม่ได้ปลั๊กอินกับหลังบ้านแพลตฟอร์มเช่นถ้าเป็น Google เนี่ยเราปลั๊กอินหลังบ้านเราโหลดเอเจนต์มาปลั๊กอินกันเขาก็จะยิงคำสั่งทำอะไรต่างๆบน Google ได้หมดเลยแต่บางส่วนทำไม่ได้ถ้าสมมุติว่าผมลง Line Account ให้เขาเปรียบเสมือนเป็นคนคนหนึ่งแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าไปในกลุ่ม Line ของบริษัทแล้วก็คอยเช็คว่าวันนี้มี Line อะไรสำคัญบ้างมีเปิดการสั่งซื้อในห้องกลุ่มแชทของการสั่งซื้อกี่อันเราเข้าไปดูในฐานข้อมูลว่าการสั่งซื้อถูกต้องไหมอันเนี้ยจะบอกว่าเวิร์กมากถ้าใครทำธุรกิจนะคุณไม่ต้องมีคนมานั่งตรวจคือ Data พวกเนี้ยใช้คนตรวจเรียกว่าช่ำๆตรวจกันหนักๆอันเนี้ยก็ประหยัดเรื่องคนประหยัดเรื่องเวลาเราเอาคนไปทำอย่างอื่นแทนได้อันเนี้ยจากการดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงคำสั่งนะผมไปที่แผนเที่ยวครอบครัวดีกว่าผมบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมว่างแต่ภรรยาไม่ว่างคิดแผนพาลูกเที่ยวให้หน่อยย่านเรียบด่วนรามอินทราผมให้เขาคิดแผนเที่ยวข้อดีก็คือว่าคอมผมเนี่ยไม่ต้องมานั่งรันคำสั่งคอมผมเนี่ยแค่เป็นตัวรีโมทเข้าไปแต่การทำงานทั้งหมด Cloud AI อยู่บนเครื่องนี้ซึ่งทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราทดสอบรัน AI local ไปมันก็ไม่ได้ว่าช้ากว่า on Cloud ของ Cowork เลยนะเราเอารีโมทออกไปเลยนะแล้วเรามารันให้ดูผมเสียบแค่อะแดปเตอร์ตัวเดียวนะคือไฟเลี้ยงมันไว้ไม่มีอะไรเลยแล้วตอนนี้กำลังรันอยู่ในร่มมีแอร์เหมือนเดิมนี่คือการใช้งานของ Code Cowork จริงๆดังนั้นคำถามที่ว่าเราจะมาซื้อ16 Pro ตัวนี้มารัน Local AI ดีไหมก็คือรันได้ข้อมูลส่วนตัวไม่หลุดแล้วก็เราสามารถเป็นระบบปิดไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลย แลนเข้ากับ Data หรือว่าข้อมูลในออฟฟิศในบ้านรวมถึงใครอยากจะเก็บรูปครอบครัวแล้วมีปัญหาว่าหารูปไม่ค่อยเจอนะครับเราก็ให้เขาช่วยหาเอารูปทั้งหมดในครอบครัวเนี่ยมาลงเครื่องแล้วก็รัน Local AI อยากรู้อะไรบินค่าน้ำค่าไฟเอามารัน Local AI เหมือนได้เลขาด้านข้อมูลใช้ในบ้านส่วนตัวอาจจะมองว่าเฮ้ยฟุ่มเฟือยหรือเปล่าแต่ผมพูดเลยนะหาไม่เจอหรอกเราอยากทำรายรับรายจ่ายในบ้านวันนี้ใช้เงินเท่าไหร่คือมันแล้วแต่จะออกแบบหรือว่าอยากได้ประมาณไหนเขาแนะนำว่าให้ไปแฟชั่นไอแลนด์มีอะไรบ้างโซนเด็กเล่นก็คือคอร์สก็ยังใช้งานได้ตามปกติในการรัน Local AI นะครับสามารถพิมพ์คำสั่งงานไว้ตั้ง schedule ไว้ว่าจะให้เขาทำอะไรกี่โมงก็ใช้ได้เลยข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือตัวนี้มันไม่กินไฟคุณสมบัตินะครับเป็น low power DDR5 ตัวนี้ไม่กินไฟแล้วอยากจะบอกว่าเสียงมันก็ไม่ดังนะครับซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยสามารถซื้อมารัน AI ได้ความเงียบทำให้เราเลือกที่จะวางในห้องนอนก็ได้ห้องทำงานก็ได้อยากจะหามุมไหนๆที่มันแบบไม่เตะตาไม่รกแล้วก็รีโมทเข้าไปทำงานแค่เสียบปลั๊กไว้เฉยๆแล้วมันจะมีพวกงานยาวๆเช่นงานตัดต่อคลิปวิดีโอเราจะเอาเครื่องคอมทำงานเรามานั่งเรนเดอร์เนี่ยผมจะบอกว่าแม่งโคตรเปลืองไฟเปลืองกำลังทรัพยากรในคอมพิวเตอร์เรานะครับเราก็รีโมทเข้าไปตัดวิดีโอโยนไฟล์แล้วก็เรนเดอร์ทีนึงไฟล์หนักๆนะ 2K 4K นะเป็นชั่วโมงถ้าไฟล์แบบฟุตยาวๆแบบที่เรากำลังอัดอยู่เนี่ยเราก็โยนเข้าไปแล้วก็ไปนั่งทำอย่างอื่นจัดซีเควนซ์ว่าให้เรนเดอร์คลิปไหน1 2 3 4แล้วที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราทำรีโมทเนี่ยไฟล์ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เดียว
อ่ะมันไม่ต้องโยนไปโยนมานะครับถ้าอยากได้ความจุเพิ่มเราก็เอาหน่วยความจำมาเสียบเพิ่มเติมได้นะครับแยกกันไปข้อเสียก็คือว่าเวลาเราเซตครั้งแรกเนี่ยถ้าใครอยากจะเซตเป็นเน็ตเวิร์กในบ้านหรือว่าในออฟฟิศเนี่ยครั้งแรกจะยุ่งนิดหนึ่งข้อ2ก็คือถ้าสมมติเราใช้ในบ้านนะครับแล้วก็เน็ตล่มเน็ตตัดอะไรพวกนี้เราจะไปแก้ทันทีเหมือนแบบโน้ตบุ๊กมือถือเนี่ยมันก็จะยากแต่เราสามารถเอา UPS เนี่ยมาตั้งเสียบไฟเลี้ยงไว้ได้อันนี้ก็จะช่วยแก้ได้เบื้องต้น3แต่ถ้างานที่ต้องการความละเอียดเช่นตัดต่อวิดีโอสีจอจริงๆเนี่ยแล้วก็จอโน้ตบุ๊กเราเนี่ยสีมันไม่ดีเหมือนจอตั้งโต๊ะนะอันเนี้ยอาจจะมีการเพี้ยนของสีได้นี่ต้องระวังดังนั้นเครื่องนี้เหมาะกับคนที่อยากได้ workstation แบบเงียบๆกินไฟต่ำๆเปิดยาว24ชั่วโมงหรือว่าสนใจจะลองโลกของ local AI จริงๆชอบทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับรีโมทไปทำงานปัจจุบันมีคนหา Mac mini กันเยอะของขาดตลาดลองหันมามอง ASUS NUC 16 Pro ตัวนี้ดูนะครับตัวนี้รันได้ถ้าใครอยากลองหรือว่าสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยวันนี้ GGT นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับเราอยากมีคนติดตามเยอะๆขอบคุณนะครับตกใจโทษทีลืมสคริปต์เลยตอนหน้าผมต้องไปซื้อโซเลตมาแล้วนะ โอเคและนี่คือ PC ที่เล็ก